สวัสดีครับผมนิสิตจาก High Vision ประเทศไทย I'm Will from High Vision Thailand and Technical Support. วันนี้เราจะมานำเสนอโซลูชันที่เกี่ยวกับ Entrance and Exit Solution So let's start. ก่อนอื่นนะครับเราจะแนะนำเกี่ยวกับโซลูชันของ E&E นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า Entrance and Exit Solution จริงๆแล้วมันก็คือพาร์ทหนึ่งของ Access Control นะครับแต่เรา High Vision เราจะแยกออกมาเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับในการจัดการการควบคุมการเข้าออกทีนี้ถ้าเป็นทั่วไประบบ Entrance and Exit ของเมืองไทยเราจะไม่แยกกันเราจะเป็นระบบจัดการการจอดรถทั้งหมดนะครับแต่ทีนี้ High Vision จะแยกเป็น2ส่วนก็คือการจัดการส่วนผ่านเข้าออกและการนำจอดนะครับเราจะเรียก2ส่วนนี้ว่าEntrance and Exit และ Parking Management นะครับแล้วยังมีส่วนเสริมอีกส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าUnder Vehicle Scanning System นะครับเป็นส่วนเพิ่มเติมสำหรับระบบนี้ตัวนี้เรามาดู Basic Solution กันนะครับโดยพื้นฐานทั่วไปแล้ว Solution เบื้องต้นของระบบการจอดรถหรือระบบ E&E ทั่วไปนะครับก็จะแยกเป็น3ส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่1ก็คือส่วนที่เรียกว่า Detector และSafety Device ก็จะมีอุปกรณ์ได้แก่ Loop Detector หรือ Photo Sensor เพื่อเป็นการตรวจจับวัตถุแล้วก็เพื่อเป็นการ Safety นะครับส่วนที่2ใน Basic System ก็คือAccess Control Device ในระบบนี้ก็จะได้แก่พวกเครื่องอ่านบัตรต่างๆนะครับ Access Controller ต่างๆรวมถึงไม้กั้นตัว Barrier เองแล้วก็คือสกรีนสำหรับสื่อสารข้อมูลนะครับผ่านไม่ผ่านจำนวนเงินจำนวนเก็บเงินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเกี่ยวกับเรื่อง Platform Manage หรือ Software Management ในการบริหารจัดการการเข้าออกและการนำจอดนะครับอันนี้จะเป็นเบสิกหลักของระบบ E&E ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็จะเป็นเบสิกตรงนี้ทีนี้เรามาดูอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นของ High Vision นะครับ High Vision นอกเหนือจากระบบพื้นฐานโดยทั่วไปแล้ว High Vision อย่างสมมุติในพาร์ทแรกเนี่ยส่วนที่เกี่ยวกับ Detector and Safety High Vision ก็จะมีพวก Highlight Product เป็น Value Product อีกตัวหนึ่งก็คือ Radar นะครับถ้าในระบบการทำงานพวกนี้ถ้าพี่น้องที่เคยทำมาบ้างก็จะรู้ว่ามันจะมีการทำ Loop Detector ซึ่งจะยุ่งยากในการจัดการ Install ทั้งหลายนะครับ High Vision ได้ provide ตัว Radar ชุดนี้มาเพิ่มเพื่อเป็นการที่จะได้จัดการระบบได้ง่ายขึ้นหมายถึงว่าในการ Install เราไม่จำเป็นจะต้องมีการกรีดพื้นถนนนะครับเราสามารถติดตั้งได้ง่ายๆนะครับเป็นทั้งตัว Detector และตัว Anti Fall ก็คือการป้องกันการลดไม้จะตีรถนะครับในส่วนที่2นะครับ Access Control Device นะครับของ High Vision จะมีนอกเหนือจากอุปกรณ์หลักพื้นฐานของระบบโดยทั่วไปแล้วเราก็ยังมีระบบที่เป็นระบบ Intercom ในส่วนที่เพิ่มเติมนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น AI Capture Unit เป็นระบบ LNPR What LNPR mean ANPR means Automatic License Plate Recognition หรือจะเป็นส่วนที่ใช้ในการอ่านป้ายทะเบียนนะครับเพื่อเป็นการ Authent ในการเปิดประตูนะครับส่วนที่3 Management Software What we got a management software We have the standalone software management software called PMS, which is installed in the kind of like control terminal. We also have the central management software, the VMS software called High Central Enterprise or High Central Professional. ก็เราก็จะมีระบบอยู่ด้วยกัน2ส่วนนะครับทั้งส่วนที่เป็น Enterprise และส่วนที่เป็นValue ก็คือสามารถใช้ได้ในราคาที่ไม่สูงนักนะครับ2แพลตฟอร์มโอเคครับในส่วนต่อไปเราก็จะมาดูเรื่องไดอะแกรม Basic ไดอะแกรมทั่วๆไปนะครับในระบบของ High Vision ทีนี้นะครับเราก็จะมีอุปกรณ์อย่างเช่น Coil Loop Detector นะครับไม้กั้นอันนี้จะเป็น Basic ไดอะแกรมพื้นฐานนะครับแล้วก็จะมีบูธการใช้งานต่างๆนะครับเป็นการ Entrance and Exit จริงๆวิธีหาตัวจำนวนอุปกรณ์ก็ง่ายๆนะครับก็คือด้านเข้าจะเท่ากับด้านออกเสมอนะครับก็คืออย่างสมมุติว่ามีไม้กั้น1ก็จะคูณ2ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้
ระบบนอกเหนือจากนี้ผมขอให้ปรึกษาเป็น by project ไปนะครับสำหรับสไลด์นี้ก็คือจะเป็นแบบ economic solution นะครับเราจะเน้นราคาย่อมเยานะครับเป็นอุปกรณ์ที่มีราคาย่อมเยาสามารถใช้งานได้ อีกตัวหนึ่งจะเป็น advanced function มาหน่อยก็กึ่งจะเป็น automatic solution นะครับก็คือมีการจ่ายบัตรโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีป้อมรปภหรือคนจ่ายบัตรอยู่ณจุดนะครับสามารถอ่านออโต้เพจสำหรับเมมเบอร์ได้นะครับจ่ายบัตรให้วิสิเตอร์ได้นะครับโอเค This is a capture image from the video from the camera itself. We can see that every car can be captured and the license plate. Yes. We got it from the same picture Yes. and recognize the result. Actually, for the province, we also can recognize. We can show it on text overlay and we use the IS API to transfer to our customer or use SDK protocol to be managed by Hikvision software. yes Yeah. ก็เมื่อกี้วิวเขากล่าวถึงว่าเราสามารถอ่านได้ทั้ง Big Number แล้วก็ Province นะครับแล้วก็สามารถทำ Stamp เป็น Overlay Stamp ในภาพที่เลคคอร์ดไว้ได้นะครับรวมถึงถ้าต้องการจะใช้งานอื่นๆ ก็สามารถprovide SDK จาก Hikvision ไป develop ต่อสำหรับโปรแกรมที่ลูกค้าต้องการได้ครับผม And one more thing is that for this video we only show the vehicle, the cars. Actually our camera also support to capture and recognize the license plate of motorcycle. Yeah, even the license format is different with the cars, but we also can recognize just for the back-end recognition. อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงครับก็คือว่าจะมีบางลูกค้าต้องการจะใช้งาน Capture เพจของมอเตอร์ไซค์อันนี้ของ Hikvision ก็สามารถ Support นะครับแต่ทีนี้จะเป็นซีนด้านหลังนะครับจับป้ายทะเบียนด้านหลังของมอเตอร์ไซค์นะครับโอเค another And for the camera, for our latest version camera 2A5 and 205, our camera can support both white light and the IR light. The two kind of lights integrate in the same camera. So it means we can enable the light at our own requirement. Don't need to select different model. So it can be deployable to different scenarios. You mean we use same type in the same light and IR in the one type, right? Yeah, one camera have both IR light and white light. For the new models. Yes. อ๋ออันนี้เพิ่มเติมนะครับตัวโมเดลใหม่จะไม่ได้แยกระหว่าง IR กับ White Light ก็คือจะมีทั้ง2ตัวให้เลือกใช้งานในโมเดลเดียวนะครับในรุ่นเดียว เราจะเริ่มไปที่พาสต่อไปนะครับอันนี้เป็น Product Showcase เป็นไฮไลท์ของระบบนะครับไอตัวนี้เป็นที่ภาคภูมิใจในการนำเสนอนะครับตัวอุปกรณ์ตัว Capture Unit หรือว่า ANPR ที่เมื่อสักครู่คุณวิวได้อธิบายไปว่ามันมีคุณสมบัติในการอ่านป้ายทะเบียนและสามารถแปลงข้อความในทะเบียนเป็นตัวหนังสือนะครับสำหรับเก็บเรคคอร์ดได้ What is new model? The new model mean we improve the license plate result recognition rate and we have the higher level GPU inside, so the performance of the recognition rate of the vehicle feature will be better. The vehicle feature like the vehicle color, vehicle type, vehicle brand, and like even the province of Thailand we can be recognized. Includes the AI for the smart analytics, something like that. Yeah. To increase how many percentage? For the accuracy of the big character, Yes. We have test it's over 99.5%, and including the province, the accuracy is over 97%. ครับก็ในการอ่านภาษาไทยถ้าเป็น Big Number ก็คือทะเบียนตัวใหญ่ก็จะถึง 99.5% นะครับถ้ารวมจังหวัดด้วยก็จะaccuracy จะลดลงมานิดหน่อยจะอยู่ที่ประมาณ 97% ขึ้นไปนะครับอันนี้จะเป็นภาพเปรียบเทียบกันระหว่าง Night Vision นะครับว่าในกรณีที่มีไฟรถหน้ารถมีไฟหน้ารถไม่มีไฟสูงไฟต่ำนะครับจะเห็นว่าคุณภาพภาพก็จะใกล้เคียง
ปกตินะครับอันนี้เขาเบลอทะเบียนไว้นะครับจะมองไม่เห็นทะเบียนนิดหนึ่ง What this about this solution safety and efficacy It means it's a smart, quick passing mode. Means if we recognize the license plate and compare it in the member list, Yes. it will continuously let it pass, and it has a counting mode. So it means if the second car is following the first car, Yes. Once the camera is recognized, the barricade will not close. It will keep open so that the second car no need to wait. Yes Yeah. must use with same like department store some big Yeah, department yeah. store โอเคสองฟีนี้ก็จะเหมาะใช้แตกต่างกันนะครับสำหรับตัวที่ไว้ใช้ตรวจสอบทางด้านขวาเนี่ยครับก็จะมีช่วงเวลานิดนึงในการตรวจสอบแต่อย่างถ้าเป็นห้างสรรพสินค้าหรืออะไรที่ต้องการความไวนะครับก็จะเป็นซีนทางด้านซ้ายมือนะครับครับผมต่อไปครับเกี่ยวกับอุปกรณ์เรื่อง detector และ safety นะครับของ High Vision นอกเหนือจาก Loop Detector ปกติโดยทั่วไปที่ใช้กันในระบบปกตินะครับเราก็จะมีตัวที่เป็น Highlight Product อีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็น Radar Detect Radar Anti-Fall Radar What is value of this For radar, we have several disadvantages. The first is that it's easy to install, not like the loop, we need to break the ground. And the second advantage for the radar is that it can classify the animal and the person. Oh animal and person Yeah. also. For example, if we only use the loop for anti-fall trigger, if a person is behind the barricade, it cannot be detected. But for radar, it can Safety detect. for human and Yes. yes โอเคก็คุณสมบัติของมันนอกเหนือจาก detect รถแล้วก็ยังมี detect คน detect สัตว์ที่มันจะเป็น double safety ขึ้นมาอีกอย่างนึงนะครับนอกเหนือจาก detect รถได้ อันนี้ก็จะเป็น barrier gate นะครับก็ที่ใช้งานโดยทั่วไป ถ้าลูกค้ามีระบบเดิมอยู่แล้ว ก็สามารถนำอุปกรณ์พวกนี้ไปเป็นอุปกรณ์ใช้ร่วมกันได้นะครับเป็นพื้นฐานโดยทั่วไป we can use for previous some other third party solution right Yes, we can integrate some other third-party control board with the I/O trigger relay out. ตอนนี้เราพูดถึงแพลตฟอร์มที่เป็น economic แพลตฟอร์มนะครับเราก็จะมีตัวที่เรียกว่า software management ตัวที่เป็นตัว standalone what about this standalone For the standalone software, because in some scenario like condominium, like some school, primary school, maybe we don't have so many exit entrance. So if we only use the TPE 00002, it's very cheap and economic. It can be installed in some simple Windows PC. for The dongle. for previous version I heard just TPE 104 yes this replace that one Yeah, TPE 104 is the embedded system, the software together with hardware. okay But for the new generation, we only provide the software, and we can let customer to choose the hardware, the PC flexibly. Because in most of the scenario, the end user they already have the hardware. They don't need to buy a new one. โอเคก็สำหรับตัวนี้จะเป็นซีรีส์ใหม่นะครับก็คือตอนนี้เราจะมีจำหน่ายเฉพาะดองเกอร์แต่ตัวอุปกรณ์เราสามารถลูกค้าสามารถเลือกหาตัวฮาร์ดแวร์ลงใช้งานได้เองนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็น welcome message กัน goodbye message เป็นเวลาเราใช้งานนะครับทางเข้าและออกนะครับโอเคเพื่อแสดงข้อความอันนี้อย่างที่พูดถึงตัวเมื่อสักครู่นะครับก็จะแอดออนสำหรับตัวระบบนี่จะเป็นตัววิดีโออินเทอร์คอมที่ใช้กันกับระบบ E&E นะครับก็คืออย่างสมมุติว่าถ้าเป็นบ้านอันนี้จะคือใช้ที่เฉพาะที่เป็นบ้านเดี่ยวนะครับเราก็จะมีการคอเข้าไปหาคนในบ้าน สามารถเรียกเปิดประตูได้สั่งเปิดประตูได้จากตัวนี้นะครับ This one is also same that will be separated before value and professional solution อันนี้ก็จะเหมือนกับตัว value นะครับก็เป็น professional แต่จะมีตัวที่เพิ่มเติม this is add-on Yeah, this is the add-on device. yes อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายบัตรอย่างที่เรียนไว้เมื่อสักครู่นะครับว่าเป็นตู้จ่ายบัตรสามารถจ่ายบัตรให้กับ
visitor ได้นะครับโดยที่เกจไม่จำเป็นต้องมีคนเฝ้านะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น Auto Pay ส่วนใหญ่จะเรียกสั้นๆว่า Auto Pay นะครับตัวนี้เป็นออปชันนะครับถ้าต้องการสินค้าตัวนี้หรือว่าต้องการมีในระบบนะครับเพื่อแอดออนก็ปรึกษาได้กับตัวแทนจำหน่ายแล้วก็เซลล์โปรดักต์ของ Hikvision นะครับนี่ก็จะเป็นซีนใช้งานโดยทั่วไปอันนี้อย่างที่บอกนะครับถ้ามีระบบดั้งเดิมอยู่นะครับต้องการจะเอา Product ของ Hikvision เข้าไปเพื่อเสริมนะครับก็จะมีกล้องสามารถอินทิเกรตได้กับไม้กั้นกับระบบนะครับเป็นการตรวจจับทะเบียนสั่งเปิดไม้นะครับแล้วก็สามารถอินทิเกรตพาร์ทอื่นอย่างเป็นไม้กั้นหรือซอฟต์แวร์อื่นๆหรือฮาร์ดแวร์อื่นลงในระบบได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นซีนนะครับแล้วใช้งานกับที่อยู่ทั่วไปนะครับโรงเรียนหน่วยงานราชการโรงงานอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ช็อปสินค้ารวมถึงปั๊มน้ำมันนะครับโรงพยาบาลช้อปปิ้งมอลล์นะครับต่างๆแอร์พอร์ตสเตเดียมนะครับอันนี้ก็จะเป็นซีนใช้งานทั่วไปนะครับกึ่งออโต้ These are similar automatic system right Yeah, it's an automatic system, and even this one can be the no security guard solution. Yeah. deduct from the credit card also right Yeah. โอเคอันนี้เป็น value นะครับลองคุยกันได้ในการใช้ทำโปรเจกต์ One for feature of the payment right New feature of the payment because before this quarter we don't have the payment machine, but now we have. Yeah, so this is the detailed information about the payment. at the gate right the card house Yeah, at the card house. and also with something like a central At the reception desk, we also can do this kind of solution. After they pay the bills, we can give them like 15 or 30 minutes for free to let them drive out. Yeah, it's after adjustable. stamping Yeah, after stamping. Okay. Yeah. ก็จะมีโซลูชันแบบเดียวกับ eStamp ได้นะครับสำหรับใช้งานโดยทั่วไป แล้วก็เป็นการ์ดเฮาส์เพย์เมนต์ก็มีนะครับโดยปกติ อันนี้ก็จะเป็นไซต์ต่างๆนะครับที่มีการติดตั้งอุปกรณ์ของ Hikvision นะครับโดยปกติหลักๆทั่วไปแล้วอุปกรณ์ของ Hikvision ก็จะสามารถอินทิเกรตได้กับทุกระบบนะครับทุกยี่ห้อนะครับถ้าไม่สนใจซื้อทั้งระบบจะซื้อเฉพาะบางส่วนไปเพื่อทำโปรเจกต์โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวพาร์ทต่อไปจะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ Hikvision นะครับเกี่ยวกับ ANPR นะครับเป็นกล้องจับทะเบียนนะครับส่วนทางด้านนี้คุณวิวจะเป็นคนอธิบายเกี่ยวกับฟีเจอร์ใช้งานครับผมการตั้งค่า So now I will show you some features about the exit entrance cameras. Firstly, after we log in, we turn it to the setup wizard. Firstly, we just change the IP address and the net mask and gateway and choose the SIM mode to be the normal exit entrance mode. ในส่วนวิสาหก็จะเกี่ยวกับด้าน Network Configuration นะครับทางด้านนี้แล้วก็ Use Scene Mode นะครับ After that, turn to next. It's an image adjustment so that we can have the different option here. These two, the first two is for focus. The third and the fourth is for the focus and for the zoom in and zoom out. We can adjust the parameter little by little until the image can meet our requirement. And here also we have the one-touch focus and the lens initialization button to initialize the lens to avoid some situation like that. ในส่วนนี้นะครับก็เป็นการปรับแต่งภาพนะครับก็จะมีปุ่ม Zoom In Zoom Out นะครับแล้วก็ Focus Back Focus นะครับแล้วก็ Initial Lens แล้วก็เกี่ยวกับ One Touch Adjust ก็เหมือนเป็นปรับเองโดยอัตโนมัติอีกปุ่มหนึ่งนะครับ Also we can adjust the lens line and the trigger line here. ทางนี้เรายังสามารถปรับแต่งเลนส์ไลน์และก็ทริกเกอร์ไลน์อันนี้จะให้เหมาะสมตามหน้างานนะครับ Okay, after that we can click Save. So that after that we turn to the configuration page. The first thing we need to do is turn to the system configuration to check the device firmware version, whether it's the latest version and it can support Thai license plate or not.
ครับหลังจากเสร็จในส่วนของวิสา Setup แล้วนะครับเราก็เข้ามายัง Configuration Part นะครับในส่วนแรกเนี่ยที่สำคัญอยากจะให้เช็คก็คือ System Configuration Device Information ด้านนี้นะครับจะเช็คเกี่ยวกับเรื่อง Hardware Information ทั้งหลายทั้งกับ Firmware Version แล้วก็ Build Rate อะไรพวกนี้ว่าเป็นตัวใหม่ที่สุดหรือ Support ภาษาไทยหรือไม่นะครับอันนี้ต้องเช็คนะครับเป็นส่วนสำคัญ And then we turn to the time to check whether the time zone is correct or not. Change it to the Bangkok time zone and synchronize the time with our laptop or PC. Also, we can enable the NTP function to adjust the time with the NTP server. ในส่วนต่อไปก็เกี่ยวกับแท็บของการตั้งค่าเวลา Time Zone แล้วก็ตัว Time Setup ทั้งหลายนะครับสามารถซิงโครไนซ์กับ PC ที่ล็อกอินเข้าไปสู่กล้องได้ หรือสามารถกำหนดให้เข้ากับ NTP Server นะครับเพื่อเป็นการกำหนดเวลาจากเซิร์ฟเวอร์ได้ After that, for the capture camera, we always need to configure the text overlay for the single picture. Here we can change the font size, font color, and the background color, and to check where the font should be. And on this part, we can select which kind of information we want to show on the text overlay. ตัวต่อไปก็คือเกี่ยวกับเรื่องการตั้งค่า Text Overlay คือข้อมูลทั้งหมดที่แสดงบนภาพวิดีโอหรือภาพถ่ายนะครับก็จะเป็นกำหนดในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าแบบปกติเหมือนกล้อง IP ทั่วๆไปนะครับส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนนี้นะครับมันจะโชว์เกี่ยวกับเรื่องเราสามารถเลือกดีเทลการโชว์ได้ว่าเวลาที่ Capture License Plate หมายถึงหมายเลขทะเบียนนะครับสีของรถภาพอะไรเนี่ยเราสามารถเลือกได้จากตรงนี้เพื่อให้มันมาโชว์ในบนภาพสแตมป์ที่เซฟไว้ After that, we turn to the application mode. This is the most important part of the configuration. Yeah, for the application mode, we can select different trigger type. Now we have three kind of trigger type. The first one is for the video detection. The camera will detect the license plate and the vehicle by itself. The second one is for the I/O coil. It will connect with the radar or loop detector to receive the I/O relay to trigger the camera. The third one is for the RS-485. It will connect to some Hikvision private 485 module to trigger the camera to capture. พาร์ทนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของส่วนนี้ก็เป็นสำคัญอีกส่วนนึงนะครับคือโหมดการใช้งานนะครับ Application โหมดในการเลือกใช้งานเราจะมีส่วนสำคัญด้วยกันใน3ส่วนนะครับคือ Video Detection นะครับก็คือสามารถตัวกล้องเนี่ยเป็นตัว Detect เพื่อ Capture ภาพได้เลยหรือเป็น I/O ส่วนนอกอย่างในพาร์ทแรกที่เรากล่าวไปแล้วก็คือ Loop Detector หรือ Radar Detector นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ RS-485 RS-485 นี่ก็จะเป็นฮาร์ดแวร์ของทางด้าน Hikvision ที่ provide ไว้สำหรับงานนี้นะครับ And after that, we can, if we choose the video detection mode, other part we don't need to configure it anymore. If we choose the I/O coil mode, here for the I/O trigger default status, it has the falling edge or rising edge. By default, for Hikvision I/O module, it's the falling edge. If have some third-party I/O module, maybe we can try to the rising edge to trigger the camera. ในส่วนที่เป็นคอยทิกเกอร์เนี่ยก็จะมีโหมดการใช้งานอยู่2โหมดซึ่งอุปกรณ์ของยี่ห้ออื่นอาจจะมีชุดตัวนี้ที่ต่างกันเราสามารถเลือกมาคอนฟิกได้จากตรงนี้นะครับ Also on this page, we also can configure the trigger line and the land line just as we configure on the setup wizard before. Okay, after that, we just save it and turn to the entrance and the exit. This part is for control the barrier gate and for the blacklist, whitelist of the camera itself. For example, the control mode, if it's by camera, means the camera will control the barrier gate directly and the camera itself have two relay to connect to open and close. And here, for different vehicle type, we also can have different operate method for not operate or open gate like that. And for the remote barrier control, we can use this button, close, open, unlock, lock, to
to test whether it can control the barricade or not. โอเคในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ใช้เชื่อมต่อกับตัว barrier gate นะครับก็จะมีสำคัญอยู่1ส่วนตัวนี้ก็คือเลือกว่ากล้องจะเป็นตัวสั่งการมาให้เปิดประตูหรือเปล่านะครับหรืออีกตัวหนึ่ง another one please เกี่ยวกับแพลตฟอร์มก็คือเราจะใช้ตัวแพลตฟอร์มก็คือมีดัตต้าเบสของป้ายนั้นๆนะครับเราสามารถเลือกได้2โหมดนี้ก็ตัวอื่นๆก็จะเป็นตัว Relay Trigger ก็เกี่ยวกับเรื่องการ Connection ต่างๆนะครับโหมดส่วนตัวนี้ก็เลือกให้เปิดถ้าถูกเปิดมี Blacklist Whitelist ไม่สั่งให้เปิดนะครับตั้งได้จากตรงนี้อีกส่วนหนึ่งนี้ก็จะเป็นตัว Control Barrier Gate สั่งให้ไม้เปิดปิดเพื่อเป็นการทดสอบว่าการเชื่อมต่อเนี่ยปกติหรือเปล่าหรือไอตัวการทำงานของไม้ปกติหรือเปล่านะครับ And here we can add the license plate to the black or white list. If it's in the white list, the camera will send a trigger signal to barricade to open it automatically. If it's in the black list, it will lock the barricade to abandon that car from coming inside. ก็ส่วนนี้อย่างที่แจ้งนะครับเมื่อสักครู่ถ้าในกรณีที่ใช้เลือกกล้องเป็นตัวสั่งการก็จะมามี blacklist whitelist อยู่ในตัวหัวกล้องตรงนี้นะครับเราสามารถ add ทะเบียนเข้ามาใน list ได้เลยนะครับไอตัวนี้ก็ต้องตัวกล้องจะเป็นตัวสั่งการนะครับโอเค next After that we just configure it and then we can turn to the live view page to try to capture and test the license plate recognition result. Here we turn to the live view page, it can let us select the arming mode. By default, it's the second level arming, and it show arm means now it can recognize. Here we just click manual capture, and it will show the license plate result here, and we can double click the license plate to show the whole picture, and also we can see the text overlay. Even the province, it also can be recognized. หลังจากที่ตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเราก็จะกลับมาที่ Live View Mode นะครับเพื่อตรวจสอบว่าไอ้การตั้งค่านั้นเรียบร้อยแล้วเรามาทดสอบการตรวจการอ่านป้ายทะเบียนว่าถูกต้องหรือไม่นะครับก็ทำการเข้ามาที่หน้า Live View เสร็จแล้วเลือกที่ Second Mode โอเคด้านนี้นะครับแล้วก็สามารถพอเลือกเสร็จแล้วก็ทำการ Manual Capture นะครับภาพป้ายทะเบียนแล้วก็สามารถดับเบิลคลิกเพื่อเช็คดูข้อความต่างๆในตรงText Overlay ที่เราตั้งเมื่อสักครู่นะครับครับทั้งหมดนี้ก็คือส่วนของ Hikvision Entrance and Exit Solution นะครับทั้งนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Channel ของ Hikvision Thailand ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ